วิทยากรตีสอบทำเก้าอี้หวายและเจ้าก่อสนันมูลบัวนะเจ้าอายุ74นะคะแต่เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหวายและเจ้าอาจจะทำมาบ่มือ5 ปีนะเจ้าแต่ผลผลิตหรือว่าผลิตภัณฑ์ของคนเยอะแยะมากมายนะเจ้าเป็นได้เจ้าคิดว่าลูกศิษย์กลุ่มนี้ผลิตภัณฑ์เดียวเปิ่นจะพัฒนาแต่3 วันถือว่าเปิ่นทำได้เร็วและดีนะเจ้าเนาะหรือว่าดีอยู่ยังสอนเป็นคั้นเป็นมัดเป็นพักเนี่ยเร็วสอนคำเดียวพอยานยังเรื่องผมแบบลิงพออายุก่อยเรียนพอนั่นพอเนี่ยเป็นยากไปได้เร็วถ้าบางคนเนี่ยโอ้ยหน้าซอสนี่ปัดไปจอดเอาขึ้นนี่เลยปัดไปขึ้นเป็นงานมีผ่องเนาะมีผ่องเนาะแต่ความตั้งใจของคุณเนี่ยคือว่าเกินร้อยพอยังอายุ17-18กันนี่เนาะเพราะว่าอย่างอันผมจะว่าอย่างว่าเขาอีตัวอย่างเงี้ยลืมกัน2 คนอย่างคนนั่งเพราะมันเป็น5-6 คนเนี่ยคือว่ามันเป็นความสนใจความสนใจความอยากรู้อยากทำดีแล้วน้องยังมองถามออกว่าอีปอจะสอนก็ได้พี่น้องแต่พอสอนแล้วดูอีปอได้มีการวางแผนให้คนนั่นนี่มันดูเป็นแบบเป็นซัดเป็นส่วนทำให้คนนี้ส่วนรวมกันทุกคนเลยเนาะอันนี้กลุ่มนี้อนาคตไกลอยู่เนาะไกลอยู่ครับรับรู้อีกนิดหนึ่งก็ได้แล้วเนาะประสบการณ์คนนี้อันเดียวเขาไปพอของเจ้าเปิ่นเนี่ยเก้าอี้ไหวต่อทั้งใดเนาะอีแม่อย่างเจ้านี่อีแม่ดาวเรืองเจ้าวันนี้อีแม่ดาวเรืองมาแย่งอย่างของเจ้าทำเก้าอี้หวายเจ้าทำเก้าอี้หวายเนี่ยมาได้กี่วันแล้วเจ้า3 วันแล้วเจ้าวันนี้วันสุดท้ายแล้วเจ้าได้เก้าอี้ไปกี่ตัวเจ้าได้4 ตัวเจ้าได้4 ตัวแล้วเจ้าเป็นจะได้ของอีแม่มีความรู้สึกว่าดีมากเลยเจ้าเป็นงานที่ละเอียดเจ้าเขาต้องทำกันเป็นขั้นตอนเนาะบางคนทำโครงมาแม่เขานี่ก็จะทำแค่พักเจ้าแล้วอีเมลคิดว่าถ้าอีเมลไปเนี่ยเราเนี่ยอีเมลจะไปเนี่ยใดเจ้าก็อินไม่ลูกก็ฝีมือก็บอกค่อยงามแต่ใดเนาะแม่ก็ว่าต่อไปนี่จะพัฒนาฝีมือดีขึ้นแล้วก็จะเอาไปขายตั้งเป็นสามารถขายสินค้าโอท็อปได้อย่างนี้เจ้าอันเดี๋ยวต้องมารอดูเจ้าว่าเก้าอี้จะเป็นกระไดเจ้าขอบคุณเจ้า